สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องน้ำผึ้งขมทางช่อง3เป็นเรื่องราวตำนานความรักต้องห้ามของผู้ชายที่เคยถูกแม่ของเธอทำร้ายหัวใจจนแหลกสลายแต่โชคชะตากลับเล่นตลกเมื่อเขาดันตกหลุมรักลูกของคนที่เคยทำให้เจ็บเจียนตายความรักความแค้นและการให้อภัยกำลังจะกลับมาลุกเป็นไฟอีกครั้งละครแนวดราม่าจากบทประพันธ์ของกฤษณา อโศกสินกำกับการแสดงโดยอัศดาวุฒิ เหลืองสุนทรผลงานจากค่ายเพนพุทธเป็นการกลับมาอีกครั้งของโดมปกาลัมที่คัมแบ็กในรอบ10 ปีประกบคู่กับยี่หว่าปริยาการเสริมทัพด้วยนักแสดงคุณภาพจอยดินานีแคทเธอรีนอิงลิสแป้งโกะจินตนัดดาเฟิร์สเอกพงษ์ท็อปดารณีนุชผัดไทยดีใจปอปาเลขาเอพสินภาวฟ้ากรัญชิดาน้ำฟ้าธัญพัฒน์และนักแสดงมากฝีมืออีกคับข้างน้ำผึ้งขมเป็นเรื่องราวความรักของปูริมและโรสที่แปลสภาพจากกุหลาบสีหวานแห่งรสรักกลายเป็นกุหลาบที่เต็มเปี่ยมไปด้วยหนามแหลมแห่งความเจ็บปวดเขาเก็บความรู้สึกทรมานของหนามแหลมที่ทิ่มแทงใจมาตลอดหลายปีพอบ่มเกสรแห่งความชอกช้ำหลอมรวมเป็นน้ำผึ้งรสขมที่พร้อมจะทำร้ายศัตรูจนกระทั่งได้พบกับกังสดาลลูกสาวของโรสปุริมไม่รอช้าที่จะหยิบเอาหนามแหลมที่อาบน้ำผึ้งในอดีตออกมาเป็นอาวุธในการแก้แค้นสองแม่ลูกในทันทีแต่แล้วปุริมก็ต้องพ่ายแพ้หัวใจตัวเองแพ้ความดีความใส่ซื่อของกังสดาลผู้ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้หญิงที่เคยฝากแผลใจไว้กับเขาปุริมพิษณุกาหรือปุ๊นักธุรกิจหนุ่มใหญ่ที่ฝังใจกับความรักครั้งก่อนกับโรสที่ทำให้ชีวิตของเขาแทบพังทลายปุริมจึงกลายเป็นคนที่มองผู้หญิงเป็นเพียงแค่ของเล่นเท่านั้นโรสกลับมาพบกับปุริมอีกครั้งเธอกลายเป็นแม่ไม้ลูกติดแถมยังติดสุราอย่างหนักแล้วเธอก็กำลังขัดสนถึงขนาดยอมขายกังสดาลลูกสาวให้เป็นเมียของปุริมกังสดาลมาอาศัยอยู่กับปุริมโดยที่จวงจันทร์ไม้สาวใหญ่ที่มีศักดิ์เป็นพี่สะใภ้ของเขาไม่เห็นด้วยพอจวงจันทร์เองก็แอบมีใจให้กับปุริมน้องชายของสามีตัวเองกังสดาลไม่มีทางเลือกจึงจำเป็นต้องทนอยู่และเมื่อเวลาผ่านไปปุริมพบว่ากังสดาลไม่มีอะไรเหมือนกับโรสแม่ของเธอเลยความพยาบาทจึงเริ่มเสื่อมคลายลงและก่อตัวเป็นความรักขณะเดียวกันเจนลูกชายคนเดียวของจวงจันทร์ก็ตกหลุมรักกังสดาลเช่นกันปุริมจึงไล่สองแม่ลูกออกจากบ้านทำให้จวงจันทร์ยิ่งรู้สึกแค้นเคืองกังสดาลจึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดกังสดาลให้ออกไปจากชีวิตของปุริมกังสดาลหลบไปพักอยู่ที่บ้านญาติที่ต่างจังหวัดปุริมแอบมาดักพบกังสดาลและเข้าใจผิดว่าเธอกำลังมีรักใหม่กับกรกิจผู้เป็นอาทำให้เขาได้พบกับแสงดาวผู้หญิงที่เชื่อมั่นในความรักผู้เปรียบเสมือนอาของกังสดาลทั้งสองคบหากันอย่างเปิดเผยแต่ปุริมก็ยังหาโอกาสมาพบกับกังสดาลอีกเช่นกันจนเธอไม่อาจห้ามหัวใจของตัวเองได้อีกและยอมอยู่กับปุริมอย่างหลบๆซ่อนๆเมื่อความลับถูกเปิดเผยทุกคนต่างโกรธเคืองกังสดาลแต่แสงดาวกลับระงับอารมณ์ได้อย่างน่าแปลกใจอีกทั้งยังพากังสดาลไปช่วยเตรียมการแต่งงานที่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นพิธีระหว่างปุริมและแสงดาวแต่ในการเชิญกลับเป็นชื่อของกังสดาลตามแผนของทั้งคู่ที่แกล้งคบกันเพื่อให้กังสดาลแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาจวงจันทร์ทราบข่าวนี้ถึงกับโรคหัวใจกำเริบและเสียชีวิตในที่สุดปุริมและกังสดาลเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกันอีกครั้งด้วยความรักและความบริสุทธิ์ใจของทั้งสองฝ่ายโดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่1โดมปกาลัมรับบทเป็นปุริมพิษณุกาหรือปุ๊นักธุรกิจหนุ่มใหญ่เป็นคนเคร่งขรึมเจ้าระเบียบทั้งในการใช้ชีวิตและการทำงานเจ้าคิดเจ้าแค้นยึดติดกับความหลังที่เคยเจ็บช้ำแม้จะเป็นคนจิตใจดีแต่ก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้เป็นคนสองบุคลิกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคนที่2ยี่หว่าปริยาการรับบทเป็นกังสดาลหรือนุ้ยหรือเกรซลูกสาวคนเดียวของโรสสาวน้อยวัยแรกแย้มหน้าตาหมดจดผิวพรรณดี
ดูน่ารักน่าเอ็นดูจิตใจเข้มแข็งอดทนกตัญญูรักครอบครัวและเสียสละเพื่อผู้อื่นเสมอคนที่3แคทริยาอิงลิสรับบทเป็นโรสอดีตคนรักของปุริมที่ทำให้ปุริมเจ็บช้ำน้ำใจอย่างหนักเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังติดเหล้าเธอมีนิสัยเห็นแก่ตัวเมื่อเวลาไม่เมาโรสจะเป็นสาวสวยรวยเสน่ห์แต่เมื่อเหล้าเข้าปากก็จะเปลี่ยนเป็นคนละคนกลายเป็นคนหยาบคายไร้มารยาทติดการพนันรักสบายทั้งชีวิตไม่เคยทำงานอาศัยแต่เงินมรดกและสามีเก่าแต่เมื่อเป็นหนี้และติดการพนันอย่างหนักเข้าจึงขายลูกสาวเพื่อใช้หนี้แต่จริงๆแล้วเธอก็รักและหวังดีกับลูกแต่แสดงออกเหมือนไม่รักและไม่ใส่ใจเท่านั้นคนที่4จอยลีลานีรับบทเป็นจวงจันทร์พิษณุการแม่ไม้สาวใหญ่เธอเป็นคนอาภัพชีวิตไม่เคยได้สุขสบายกับเขาเสียทีเธอเป็นพี่สะใภ้ของปุริมสามีของเธอเป็นญาติผู้พี่ของปุริมที่เสียชีวิตไปด้วยโรคร้ายปุริมจึงรับจวงจันทร์มาอุปการะเธอมีนิสัยขี้ฉาเย่อหยิ่งเจ้ายศเจ้าอย่างทั้งชีวิตเธอทุ่มเทให้กับผู้ชายแค่3 คนคนแรกคือสามีเก่าที่ตายไปคนที่2คือเจนลูกชายคนเดียวของเธอและคนสุดท้ายคือปุริมผู้มอบชีวิตใหม่ให้กับเธอจึงทั้งรักและเทิดทูนเขามากคนที่5เฟิร์สเอกพงศ์รับบทเป็นสันทัดวิเศษชัยโยเศรษฐีหนุ่มวัยกลางคนเขาเป็นเจ้าของกิจการมากมายเป็นคนเก่งแต่ก็ชอบทำตัวไม่มีแก่นสารเป็นคนอารมณ์ดีแบบที่เรียกว่าตรงข้ามกับปุริมโดยสิ้นเชิงแม้จะเป็นคนแบบนั้นสันทัดกับปุริมก็คบและสนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็กสันทัดดูทุกอย่างในชีวิตของปุริมทำให้เขาสงสารเพื่อนรักคนนี้มากคนที่6แป้งโกะจินตนัดดารับบทเป็นแสงดาวสาวสวยธรรมะทแมงทำงานเก่งเป็นอาของวิจิตรามีอาชีพเป็นเจ้าของรีสอร์ทเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาฉลาดทันคนและชอบช่วยเหลือผู้อื่นมองโลกในแง่ดีเสมอคนที่7ปีเตอร์แพนทัศพลรับบทเป็นเจนพิษณุการลูกชายของจวงจันทร์เป็นคนสดใสอารมณ์ดีพูดจาตรงไปตรงมาแต่มีมารยาทสุภาพและจริงใจคนที่8เบนกมลชนกรับบทเป็นจี๊ดเพื่อนสนิทของนุ้ยเธอมีนิสัยห้าวเป้งพูดจาตรงไปตรงมารักเพื่อนและคอยช่วยเหลือนุ้ยเสมอคนที่9ท็อปดานานีนุชรับบทเป็นบุญปลูกป้าข้างบ้านที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับโรสสอดรู้สอดเห็นทุกเรื่องแม้จะเกลียดโรสแต่เธอก็ดีกับนุ้ยเสมออาจเป็นเพราะสงสารนุ้ยที่เป็นเด็กดีแต่อาภัพคนที่10เอพสินรับบทเป็นเชิญพ่อเลี้ยงของนุ้ยเป็นคนจิตใจดีแต่การแสดงออกไม่ดีอารมณ์ร้ายขี้หงุดหงิดเวลาทะเลาะกับโรสก็มักจะลงไม้ลงมือจนทุกคนเข้าใจว่าเขาเป็นคนไม่ดีโดยเฉพาะนุ้ยเธอเข้าใจผิดพ่อเลี้ยงมาตลอดคิดว่าพ่อเลี้ยงคิดไม่ดีกับเธอคนที่11บอลกำมันรับบทเป็นกรกีตลูกชายป้าเรียบบุญพี่สาวของพ่อนุ้ยกรกีตเป็นคนหัวสมัยใหม่จิตใจดีฉลาดคิดฉลาดพูดและคนที่12น้ำฟ้าธัญพัฒน์รับบทเป็นนิมิตราเป็นเพื่อนกับกรกีตและเป็นหลานสาวของแสงดาวที่วัยไม่ได้ห่างกันนักนิสัยดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีส่วนในการช่วยให้นุ้ยหลบไปพักรักษาหัวใจจากปุริมติดตามชมความสนุกกันได้ในละครเรื่องน้ำผึ้งขมทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นาทีทางช่อง 3ออกอากาศตอนแรกวันอังคารที่14 ตุลาคมค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe แล้วก็ติดตามให้กวางด้วยนะคะและสามารถกดปุ่ม Super Thanks มาสนับสนุนช่องกวาง KTS ได้เลยนะคะและคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลย